ส่เสียงเอฟเฟกต์ง่ายๆในวิดีโอด้วย CapCut แนะนำเอฟเฟกต์เสียงที่ใช้บ่อยสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะก็คือแอป CapCut และคลิปวิดีโอที่ต้องการจะใส่เสียงเอฟเฟกต์ค่ะพร้อมแล้วไปลงมือทำด้วยกันเลยค่ะเมื่อเข้ามาใน CapCut แล้วให้เลือกโปรเจกต์ใหม่เลือกคลิปวิดีโอที่ต้องการนะคะในจะเลือกทั้งหมด5คลิปค่ะก็จิ้มวิดีโอได้เลยเสร็จแล้วจิ้ม HD แล้วก็กดเพิ่มค่ะวิธีการใส่เสียงเอฟเฟกต์ให้เส้นสีขาวอยู่ตรงจุดที่ต้องการนะคะแล้วก็เลือกระบบเสียงเลือกเอฟเฟกต์เสียงตรงนี้ค่ะคือหัวข้อต่างๆนะคะในเอฟเฟกต์เสียงค่ะเช่นติดเทรนด์การเปลี่ยนอารมณ์ต่างๆนะคะหลักๆที่ในชอบใช้เนี่ยจะอยู่ตรงนี้ค่ะหัวข้อติดเทรนด์นะคะหรือถ้าใครนะคะหาเสียงเอฟเฟกต์ไม่เจอค่ะจิ้มตรงนี้ค้นหาเอฟเฟกต์เสียงแล้วก็พิมพ์นะคะชื่อเอฟเฟกต์เสียงลงไปค่ะอันนี้กดยกเลิกนะคะเราจะมาเริ่มใส่เอฟเฟกต์เสียงกันเลยค่ะในอยู่ตรงหัวข้อนี้นะคะติดเทรนด์ค่ะเราสามารถจิ้มที่ชื่อเอฟเฟกต์เสียงเพื่อฟังได้ค่ะอันแรกนะคะที่ในแนะนำนะคะจะใส่เนาะก็เป็นอันนี้เลยค่ะที่ลูกศรชี้ค่ะเลือกอันนี้นะคะก็กดบวกค่ะลองกดเพย์ค่ะแล้วก็กดหยุดนะคะที่เพย์เนาะต่อมาค่ะจิ้มข้างนอก1ครั้งเส้นสีขาวอยู่ตรงจุดที่ต้องการแล้วเลือกเอฟเฟกต์เสียงในหัวข้อติดเทรนด์นะคะเลือกเป็นคำว่าฟาดค่ะกดบวกลองกดเพลย์ดูค่ะฟังเสร็จก็กดหยุดนะคะจิ้มข้างนอก1ครั้งทีนี้ค่ะถ้าเราต้องการเคลื่อนย้ายเอฟเฟกต์เสียงนะคะก็แค่กดค้างแล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมาได้เลยค่ะต่อมานะคะก็เลื่อนเส้นสีขาวไปอยู่ตรงจุดที่จะใส่เอฟเฟกต์เสียงค่ะเลือกเอฟเฟกต์เสียงในจะเลือกเป็นอันนี้นะคะ Pop Lower ค่ะกดบวกจิ้มข้างนอก1ครั้งนะคะแล้วก็เลื่อนไปเส้นสีขาวอยู่ตรงจุดที่ต้องการเลือกเอฟเฟกต์เสียงในใช้ Pop Lower นะคะก็กดบวกเส้นสีขาวเลื่อนไปตรงจุดที่ต้องการจิ้มข้างนอก1ครั้งกดเอฟเฟกต์เสียงแล้วก็ใส่ป๊อปอันนี้นะคะกดบวกทีนี้ลองเลื่อนฟังดูค่ะเลื่อนมาด้านหน้าแล้วก็กดเพลย์ค่ะต่อมาค่ะในก็เลื่อนเส้นสีขาวมาอยู่ตรงที่ต้องการเลือกเอฟเฟกต์เสียงแล้วก็ใช้เสียงฟาดนะคะกดบวกก็จะได้แบบนี้ค่ะดังนั้นวิธีใส่เอฟเฟกต์เสียงแล้วก็เลื่อนเส้นสีขาวไปอยู่ตรงจุดที่ต้องการกดเอฟเฟกต์เสียงแล้วเลือกเอฟเฟกต์เสียงที่ต้องการเท่านี้เองค่ะทีนี้เราก็ใส่เอฟเฟกต์เสียงให้เสร็จค่ะเดี๋ยวในขึ้นชื่อเอฟเฟกต์เสียงที่ใช้บ่อยให้นะคะใส่เสียงเอฟเฟกต์เสร็จแล้วมากดเพลย์กันค่ะเมื่อโอเคแล้วนะคะมาบันทึกกันค่ะให้จิ้มที่ 1080p แล้วตั้งค่าตามนี้ได้เลยค่ะเสร็จแล้วกดส่งออกเพื่อบันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการใส่เสียงเอฟเฟกต์ง่ายๆนะคะในคลิปวิดีโอถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์บอกครูไนได้เลยค่ะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับครูไนด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ